สวัสดีครับ 2K Station ครับ ไม่เอา 2K Journey ไม่เอาไม่ชอบ ไม่ชอบ ไม่เอาเจอนี่ เคียวเจอร์นี่เฮคินัท ไม่เอาเจอนี่ 2K Station 2K Station นะครับวันนี้เราจะไปเที่ยวปาจีนบุรีครับไปทางวันนี้เราจะไปแวะด่านลาซาด้าแกลเลอรี่ครับไปแวะขับITV ก่อนนะครับไปแวะขับ ATV ก่อนนะครับเคยสเตชันนะครับถึงแล้วครับแล้วคือข้าวที่น้ำตกวัดตะไคร้ครับลิฟต์ไปดูส้มตำครับไปดูส้มตำครับเราถึงแล้วครับเราจะไปขับ ATV เลยครับ Let's go เข้าไปเลยไหมครับ เข้าไปเลยไหม Let's go เดินไปเลย เดินไปเลย ปอกเปลือกให้หน่อยได้ทำกันบ้านกินเลยมีอะไรอีก แค่ถามดอกไหมมีกินอะไรรู้ไหมดอกไม้ตกที่อยู่ที่ถูกเคกิน เ
ดูอะไรอยู่ นะ น้ำพุอยู่ที่ไหนอ๋อ ใช่กระจกมันนี่กระจกเลย สวยมากเลย เร็วไปแล้วไงเดี๋ยวเร็ว โอเคค่ะเซค่ะขอลาไปก่อนครับกุ๊ดไนท์ น้องเคียร์ ต่ำไปไหนเนี่ย อ้าย บ๊ายบาย Get something sweet บ๊ายบาย